สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีติดตั้งนะคะไฟหน้ารีโวนะคะรีโวโปรเจคเตอร์โคมดำตัวนี้เป็นสัญญาณไฟเลี้ยววิ่งนะคะแบบนี้เลยโคมดำนะคะแล้วก็จัดชุดซีนอนไปด้วยนะคะหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณไฟเลี้ยวกันนะคะพี่โก้ขอไฟเลี้ยวหน่อยนี่นะคะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะคะหล่อๆจวดๆนะคะเดี๋ยวดูมุมไกลๆนะคะนี่เลยนะคะไฟเลี้ยววิ่งนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทไม่รวมติดตั้งไม่รวมจัดส่งนะคะ